ที่เราไปสักหน้าให้กับหลายๆคนเนี่ยสรุปอันนั้นเนี่ยคือมันมีจิตวิญญาณของมีความขลังของยันอยู่ด้วยเมื่อกี้นี่อาจารย์ตกใจนึกว่าไม่ใช่คนไทยใช่ใช่เห็นว่าหล่อมากหล่อไหมหล่อมากเพราะฝั่งนี้ก็ที่จริงก็เป็นยันแต่ด้วยความที่ว่าบางทีนี้ผมอาจจะไม่ได้มีความคิดบางทีอาจจะคิดต่างที่ไม่เหมือนคนอื่นซึ่งเมื่อก่อนนะคือฝั่งนี้อาจารย์ก็หน่อยไหนไหนก็ไหนแล้ววันนี้ครับเป็นรีเซพชั่นป่ะครับไม่ใช่เป็นใครครับเจ้าของร้านเฮ้ยเจ้าของร้านเหรอทำไมเจ้าของร้านสวยอย่างนี้มอร์นิ่งครับชาวบราเตอร์วันนี้ภารกิจของเราเนี่ยเราจะไปหาอาจารย์แมนวันนี้เดี๋ยวไปหารถซิ่งกันจะไปหารถมอเตอร์ไซค์ขี่รอบเกาะนะมาดูว่าเกาะพังงานสวยขนาดไหนสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมาเกาะพังงานเองอยากมาขี่รถมาเช่ารถเนี่ยเดี๋ยวลองดูแล้วกันพาไปขี่รอบเกาะด้วยนะมานี่เอาข้อแม่ครับมาอยู่กับเราอีกแล้วนะครับเย้สวัสดีครับแอนนาเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปขี่รอบเกาะกันเนาะนะครับผมไปพร้อมนะพร้อมครับพร้อมแล้วรองเท้าตอนเช้าพอดีลืมใส่มาฮะจากบ้านนะแล้วมันไม่ร้อนเลยเนี่ยไม่ครับชินแล้วพอดีติดมาจากพวกเพื่อนฝรั่งที่เขาอยู่ที่นี่เขาไม่ใส่รองเท้ากันนะเขามีความเชื่อว่าถ้าไม่ใส่รองเท้าเขาจะสัมผัสถึงธรรมชาติถึงพื้นดินแล้วแบบอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วเราก็เอาแฟนเรามาลำบากเลยต้องดูที่แฟนก็เลยไม่ต้องใส่รองเท้าเหมือนกันโอ้ยไม่ใช่อะไรหรอกนี่ดูของผมนี่จับตัวเฮียนี่เห็นปะมีแต่รถสไตล์ที่เฮียชอบขับทั้งนั้นเลยหรือว่าลองไปดูร้านนี้ก่อนไหมสวัสดีครับสวัสดีครับมีรถอะไรแนะนำบ้างขี่รอบเกาะนี้ถ้าให้ผมแนะนำครับพี่ที่เกาะพังงานก็ต้องเป็นรถที่ซีซีเยอะหน่อยเพราะว่าค่อนข้างเขาเยอะงั้นเดี๋ยวเดินดูเดี๋ยวพี่ลองเลือกดูก่อนได้ผมว่าเป็น S Max ดีไหมครับ S Max ไหม S Max เป็นรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็300ซีซีขับขี่มั่นใจแน่นอนพี่คันนี้2คันพอดีงั้นเราเอาไหมคันนี้ไหมได้ครับพี่เดี๋ยวเอาสีนี้แล้วกันพี่ขอเอาสีนี้อยากลอง X Max มานานแล้วเดี๋ยววันนี้มาถ้างั้นเดี๋ยวพร้อมนะไปเที่ยวเกาะกันนะครับง่า2คันนี้นะครับโอเคใช้ไงนะครับ ไม่เคยเลยไม่เคยขี่ X Max ที่เก็บกุญแจไว้ที่ตัวตอนนี้มันเป็นคีย์เลสแล้วก็กดที่รถ1ครั้งกุญแจอันนี้เราไม่ต้องใช้อะไรเลยไว้เก็บไว้ในกระเป๋าแล้วก็กดที่รถ1ครั้งมันจะมี position บอกturn on open นี่เวลาชูตแล้วก็กดที่ปุ่มครับจะเปิดบอกโอเคก็เปิดลิ้นชักแล้วก็เวลาดับเครื่องหรือจอดก็ให้ไปที่ turn off โอเคเวลาเปิดถังน้ำมันกด1ครั้งให้มันคอนเนคกันก่อนครับแล้วก็หมุนซ้ายอย่างเดียวโอ้โหเจ๋งว่ะโอเคอันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะงั้นไม่ต้องใช้โยนทิ้งแล้วกันเก็บไว้ก่อนก็ได้โอเคนี่นะครับใส่ไว้เลยครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับไปถึงแล้วครับ Triangle Ink ตายสวัสดีครับอาจารย์แมนสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมานั่งชิวๆคุยกับอาจารย์แมนแบมบูหน่อยนะฮะคือหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสายลึกน่าจะรู้จักอาจารย์มาอย่างดีเพราะว่าด้วยสไตล์สัก
ยันต์ที่เต็มไปด้วยสไตล์อาร์ตที่บวกผสมกับการสักยันต์แล้วก็มีช่างสักดังๆทั่วโลกหลายคนเนี่ยที่โดยเฉพาะเนี่ยมาแนว black work มาแนวเผา calligraph geometric อะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผ่านมาเมืองไทยต้องมาโดนสักลาย2 ลายนะ ก็ โดยเฉพาะตรงหน้า เหมือนกับประมาณว่าต้องมาสแตมป์ก่อน มาสแตมป์ก่อนนะฮะ เอาที่มาที่ไปอาจารย์แมนเนี่ยเริ่มต้นสักมาได้ยังไงและอยู่ดีๆเนี่ยมาอยู่บนเกาะได้ยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ ที่จริงผมก็ทำงานกราฟิกมาก่อนนะเป็นพวกcommunication design มาก่อนแต่ก็พอมาโปรเจกต์หลังๆเนี่ยเราทำเกี่ยวพวก spiritual ด้านเกี่ยวพวก new media พวกเนี้ยแล้วก็ไปเจอกับพระอาจารย์เจอกับอาจารย์แล้วปุ๊บเราก็เริ่มศรัทธาขึ้นเรื่อยๆ อ๋อคือเริ่มต้นจากไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องสัก ใช่ เลย ใช่หาข้อมูลเพราะเราต้องทำงานพวกนิวมีเดียพวกนี้ ครับน่าสนใจ แล้วเราก็ลึกขึ้นไปเรื่อยเสร็จปุ๊บก็มีความรู้สึกอยากจะอยู่ในที่ที่แบบวุ่นวายน้อยลงแล้วผมก็เลยตัดสินใจเที่ยวด้วยตอนนั้นก็เริ่มเที่ยวก็เริ่มไปแบ็คแพ็คไปเนปาลไปอินเดียอะไรเงี้ยก็เลยได้เจอกับบังเอิญได้เจอกับช่างศักดิ์ที่เรารู้สึกว่าตอนนั้นเราชอบ ตอนนี้มีรอยสักยัง มีแล้วฮะเต็มตัวแล้ว ก็มี แต่ว่า เต็มตัว จะไม่ออก แล้ว ไม่ออกตัวยังอยู่ โอเค เต็มหลัง ครับ เต็มตัวตอน ครั นั้ บ นก็ได้โอกาสก็ถามเราเราเป็นช่างหรือเปล่าเราสักหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราบอกเราก็สักยันต์เราบอกตอนเนี้ยบูธมันว่างอยู่นะอะไรเงี้ยสนใจไหมเราก็สักปุ๊บจากนั้นมาก็ทำให้รู้จักช่างที่แบบหลาย ๆประเทศหรือว่าเราก็ได้เป็นเพื่อนแล้วก็ทำให้เราตอนนั้นมาได้ไปสักอยู่ต่างประเทศด้วยอะไรด้วยคือมันเริ่มจากการเจอตรงนั้น ตอนนั้นไม่คิดอยากจะสักยันต์ด้วยซ้ำเลยคนมาขอสักเยอะแล้วเราก็คิดด้วยความที่ว่าเราเนี่ยจะแนะนำไปสักอาจารย์เราแทน ก็เพราะเราไม่ค่อยคิดว่าเราคิดว่าประสบการณ์เรายังไม่ถึงพอเวลามาไปหาอาจารย์บ่อยขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็พูดกันเล่นๆแหละว่าเป็นยังไงบ้างที่เกาะเนี้ยอาจารย์คนอยากให้เราสักบ่อยเลยอะไรอย่างนี้อาจารย์นุชาติบอกเราคิดว่าเราสักไปตั้งนานแล้วไม่ได้สักอะไรอย่างนี้เขาบอกโอ๊ยสักไปแล้วอะไรอย่างนี้แต่นั้นมาเราก็เหมือนเราได้กำลังใจจากอาจารย์เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็แบบว่าสนับสนุนเราด้วยจนมาถึงวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้หยุด โอเคแต่เดี๋ยวนั้นสไตล์ของอาจารย์แมนเองเนี่ยคือมันไม่ใช่สไตล์ลายสักยันต์ทั่วๆไปที่เราเห็นตามสำนักต่างๆหรือว่าตามอาจารย์คนอื่นๆที่สักคือแพทเทิร์นของอาจารย์เองเนี่ยจะมีการที่ใส่งานศิลปะเข้าไปเยอะมากจนบางทีเองไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันคือการสักยันต์ไทยครับใช่ป่ะฮะงั้นสรุปคือณตอนนี้เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอาจารย์สักยันต์ทั่วๆไปแต่ตอนนี้เราเอางานของศิลปะเข้าไปผสมผสานอยู่เยอะมากอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเราเดินทางเนาะเราเดินทางเสร็จปุ๊บเราก็ได้เห็นอะไรหลายอย่างที่หลายมิติมากขึ้นซึ่งในแบบเดิมเนี่ยซึ่งมันก็มีมาและก็สมบูรณ์อยู่แล้วและตัวเราบางทีเราได้อาจจะด้วยความที่ว่าเราสนิทกับลูกค้ามากขึ้นหรือสนิทกับเพื่อนมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็อาจจะได้คำเฮ้ยคุณทำอันนี้ให้ฉันได้ไหมแล้วเราก็ค่อยๆเปิดมาในแต่ก็พยายามไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงจนทำให้แบบว่าขัดความเป็นดั้งเดิมสักขนาดนั้นเราก็ยังมีพื้นฐานหนึ่งความหมายความรู้นี่ต้องแน่นเวลาเขาไปเจอกับอาจารย์ท่านอื่นแล้วไปเจอกับพระอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยที่เขาอ่านออกเขียนออกได้เนี่ยมันจะได้ภูมิใจกันไม่ได้ส่งเสริมกันได้ใช่ไหมเราให้งานออกไปในแบบนี้ด้วยคือเอาไปว่า1ลายที่ศึกษาลายที่เราสักเราต้องศึกษามาเรียบร้อยแล้วว่าใจความของมันความหมายมันคืออะไร1เราไม่ได้สามารถรับคนวันหนึ่งได้เยอะเราก็เลยสามารถทำได้เต็มที่วันหนึ่งคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าลายศิลปะที่เราเห็นเนี่ยใน IG เนี่ยที่เราไปสักหน้าให้กับหลายๆคนเนี่ยสรุปอันนั้นเนี่ยคือมันมีจิตวิญญาณของมีความขลังของยันอยู่ด้วยมีความหมายฮะเดี๋ยวนะมันขลังเหมือนกับแบบอย่างที่เราเห็นแบบยัน5แถวเสือเพนพวกเมตตามหานิยมคือเหล่านั้นนี่คือมีความหมายเหล่านั้นเข้าไปอยู่ข้างในด้วยฮะคือถ้าเกิดเราทำตามเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านทำมาเราไม่ผิดนะมันก็จะไม่ต่างกันที่มันต้องถูกต้องนะคือเรื่องคาถากับเรื่องของตัวอักขระที่เขียนมันต้องถูกนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ว่าเราจะไปดัดแปลงให้มันเป็นงานอาร์ตมากขึ้นโอเคไม่ถ้าเกิดทำในสิ่งที่ว่ามันมีความไม่ขัดจากครูบาอาจารย์มาก่อนคือหมายความว่าในเรื่องของอักขระคาถานี่อ่านออกเขียนได้แล้วก็เรารู้ว่าเราทำอะไรเนี่ยตรงนี้ไม่ผิดไอ้ที่วันผิดมันคืออ่านไม่ออกนะนั่นคือผิดอย่างนี้แปลว่าก็ต้องมีพิธีด้วยผมส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดคนที่ว่าเข้าใจหรือว่าศึกษามาอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามสเต็ปเหมือนไปตามมันคือมีการต้องอ่านออกเขียนได้เนาะต้องมีการปลุกต้องมีการเสกหรือว่าต้องมีการทำให้ความรู้สึกเนี่ยคือว่าทำตามเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านเก่าก่อนเนี่ยเขาทำมาท่านเองครับเราจะเสริมเพิ่มก็ได้แต่พยายามอย่าไปตัดมันถ้างั้นเรามาเป็นสเต็ปเลยผมมั่นใจเลยว่าพอหลังจากคน
ที่ดูคลิปนี้เนี่ยแฟนๆรายการเนี่ยคือสนใจในเรื่องของสักยันต์แต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าสักยันต์เลยจะเป็นยังไงแต่ว่าพอเข้ามาเนี่ยเราเห็นผลงานของอาจารย์แมนจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีทั้งในเรื่องของศิลปะที่มันดูร่วมสมัยผมขอพูดอย่างนั้นแล้วกันเนาะนอกจากแค่แบบว่าสักยันต์ในตำหนักอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยอยากรู้ process ต่างๆปกติแล้วเนี่ยสมมติว่าตอนนี้อาจารย์อยู่ที่เกาะพังงานเนาะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไม่ไปเดินทางไปคอนเวนชั่นเนี่ยเราก็จะประจำอยู่ที่เกาะนี้ใช่ไหมครับแล้วยังไงprocess ต่างๆก็คือเราอาจจะติดต่อมาถามก่อนแล้วต้องบอกว่าอยากจะทำอะไรยังไงฮะติดต่อมาทางอีเมลนะอีเมลหรือไม่ นะครับ ก็จะเป็น DM ทางInstagram ก็ได้ ถ้าเกิด walk in มาเนี่ยอาจจะไม่ได้บุ๊กเพราะว่าส่วนมากเราอาจจะติดงานอยู่หรือไม่มันก็เต็มไปแล้ว ถ้าเกิดอยากชัวร์ๆเลยคือบุ๊กมาดีกว่าครับอะไรที่ติดอยู่ในใจข้างในใจถามได้หมดนะจะเป็นเรื่องของความหมายหรือเรื่องของขนาดอะไรอย่างนี้คือเราปรึกษากันได้หมดเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ต้อง consultation ก่อนสักอยู่แล้วครับผมหลังจากนั้นมาผมเข้าใจแล้วก็สามารถนัดวันดูแบบหรือว่าบางทีถ้าเกิดมันไม่ได้แบบว่าต้องออกแบบใหม่ตลอดแล้วก็สามารถนัดวันได้ไวขึ้นถามหน่อยมีอะไรจะถามว่านี่จริงๆกับทรงนี่เมื่อกี้นี่อาจารย์ตกใจนึกว่าไม่ใช่คนไทยใช่เห็นว่าหล่อมากหล่อแล้วหล่อมากมีอยู่อย่างนึงครับมีอันไหนที่อาจารย์ดีไซน์ไว้ที่อาจารย์ชอบที่สุดแต่ว่ายังไม่เคยสักกับใครไหมฮะผมส่วนมากไม่ค่อยได้ออกแบบทิ้งไว้หรอกครับก็จะออกแบบตามออเดอร์ถ้าถามว่ามีไหมอาจจะมีอยู่ในหัวอาจจะมีหัวบางทีผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาทำงานอาร์ตเวิร์กเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าชอบในการท้าทายเวลาเราได้โจทย์มาเนี่ยชอบเหมือนกันมากกว่าเพราะมันได้ชาเลนจ์ปกติแล้วเนี่ยพอเราสนใจจริงๆเนี่ยค่าใช้จ่ายเรามองมันไม่ใช่แบบค่าใช้จ่ายแบบเหมือนกับแบบในกรุงเทพค่าอาจารย์มันไม่ใช่ละมันก็จะมองเป็นชิ้นของงานศิลปะไปถูกต้องไหมใช่ครับก็ถ้าเกิดเป็นในมุมของหมายถึงว่าราคาสักใช่ไหมครับผมสมมติผมแล้ววันหนึ่งก็จะเป็นงานเล็กงานใหญ่คิดอย่างนี้งานเล็กงานใหญ่ถ้าเกิดงานที่แบบว่าไม่ได้แบบว่ากินเราแบบครึ่งวันเราจะทำงานผมจะทำงานประมาณ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงเนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้กินขนาดนี้ก็อยู่แล้วราคาสักเริ่ม 4,000 5,000 นี่คือราคาเริ่มถ้าเกิดมันก็จะไต่ไปประมาณว่าถ้ากินเต็มเซกชันเลยก็ 12,000 15,000 ก็อยู่เนี้ยต่อวันครับผมครับผมราคาโอเคเลยครับแต่ถึงเวลาจริงมันก็เพิ่มลดตามความยากความง่ายครับผมนี่อาจารย์นี่สักยันไทยหมดแล้วไหมครับตรงนี้ใช่ครับที่จริงก็เริ่มจากสักยันมาก่อนเพราะฝั่งนี้ก็ที่จริงก็เป็นยันแต่ด้วยความที่ว่าบางทีนี้ผมอาจจะไม่ได้มีความคิดบางทีอาจจะคิดต่างที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นซึ่งเมื่อก่อนก็คือฝั่งนี้อาจารย์ก็บรรจงหาเป็นอักขระเป็นวิชาที่ว่าเขาก็เมตตาผมนะท่านเมตตาผมแล้วพอมาเมื่อก่อนเราสักเนี่ยบางทีลูกค้าบ้างคนที่เราเจอเรามากเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใส่เสื้อเขาก็ขอถ่ายรูปบ่อยขอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บบางทีเราเริ่มเห็นว่างานที่พอเรารู้นะว่างานนี้จะไม่มีรายอาจารย์ที่ลงมาให้เนี่ยจะไม่ค่อยมีคนอื่นมีพอเราเริ่มเห็นคนมีคล้ายๆเรารู้สึกไม่อยากให้คนอื่นเห็นคือลายนี้เรียกว่ายูนิคมากอาจารย์ที่สักให้ใช่ไม่อยากให้คนอื่นเห็นเป็นอักขระบางอย่างอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้อาจารย์เองก็ไม่เห็นแล้วนะว่าอาจารย์ใช่เราก็ไม่เห็นแล้วอันนี้ก็แปลกเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเห็นแต่ตอนนี้อาจารย์เองก็ไม่ได้เห็นด้วยแต่ด้วยคำที่เราก็เป็นคนชอบแบบพวกไทบอลอยู่แล้วชอบไทบอลอยู่แล้วแต่ว่าประเด็นเราก็ที่อย่างตรงนั้นก็คือว่าเราไม่อยากให้คนอื่นมีเหมือนเราตอนนั้นแต่ตอนนี้เราก็ไม่มีเองนะใช่มันอยู่ลึกๆครับเพราะผมก็มองเนี่ยว่าของบางอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นการ cover ไม่สิ้นสุดนะเป็นการ cover ไม่สิ้นสุดทุกอย่างมันอยู่กับตัวเราหมดเราไม่ยึดติดด้วยแหละครับผมไม่ยึดติดก็ไม่เป็นไรก็อยู่ใช่ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่แหละใช่ถูกต้องครับอันนี้ก็น่าสนใจเพราะบางคนก็บอกสักยันแล้วอย่าไปทับนะมันเป็นการลบหลู่มันก็มีหลากหลายศาสตร์เนาะหน้าหน่อยมั้ยไหนไหนก็ไหนแล้วยังมีที่ครับยังมีที่อยู่โอเคงั้นวันนี้ประมาณนี้นะก็ลองไปเซิร์ชดูแล้วกันเพราะว่าผมมาที่เกาะพังงานเนี่ยก็กะมาเนี่ยมาพูดคุยกับอาจารย์แมนแบมบูเนี่ยแหละหลายๆคนจะได้รู้จักกับงานอาร์ตตรงนี้เนี่ยผมมองนะว่ามันมีทั้งในเรื่องของวัฒนธรรม spiritual และในเวลาเดียวกันก็มีเรื่องของศิลปะที่มา cross over กันเต็มไปหมดเลยมาก็มาหาอาจารย์แมนได้แต่นัดมาก่อนนะและอย่าถามคนแถวนี้ว่ารู้จักไหมปักGoogleแบบแล้วก็มาแต่ Google แบบนั้นเจอแน่นอนแต่ผมGoogleแบบนี้เลยไปนู่นเลยน้องผมเขาน่ารักมากเขาบอกหนูเห็นแล้วค่ะนั่งอย่างเงี้ยหนูเห็นแล้วค่ะร้านตรงนู้นเลยไปเลยจ้าเราลงร้านเดียวที่บอกไหมใช่เชื่อ
ชื่อไอ้เจมนี่ขอบคุณจามากนะ ขอบคุณมากครับ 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 ครับผม ครับ julep, julep, julep. โอ้ยตรงนี้บรรยากาศดีเลยนะ ดีเลยครับผม คือหลายคนเนี่ยเห็นเราในโซเชียล แล้วก็เรียกเราว่าอัลควาแมนใช่ไหมไทยแลนด์อัลควาแมน ครับผม ใช่ไหมนี่คบมานานยังอ่ะ ปีกว่าแล้วครับ ปีกว่าแล้ว Where you from from the Netherlands Are you from Netherlands โอเค nice โอเค งั้นเดี๋ยวมาคุยกับเราก่อนเนาะพี่เรียกเราอัลควาแมนแล้วกัน ครับผม อัลควาแมนนี่มาอยู่ที่เกาะนานยัง 2 ปีแล้วครับ ประมาณ 2 ปี ประมาณ2 ปีแล้ว แล้วมาทำอะไรที่เนี่ยครับ ตอนแรกมาคือมาเพราะว่าได้ยินว่าเขามีนักดนตรีที่นี่เยอะจากต่างชาติจากทั่วโลกอะไรเงี้ยผมอยากมาแจมดนตรีกับเขามาเรียนรู้จากพวกเขา แล้วทุกวันนี้ก็เป็นนักดนตรี ใช่ครับ โอเค แล้วก็ตอนที่อยู่กรุงเทพทำอะไร เป็นโมเดลครับ อยู่กับApple Model ครับ เป็นนายแบบ ใช่ครับ ที่นู่น ตอนนี้อยู่ที่นี่ก็เป็นนายแบบด้วยป่ะหอบ าง ว่า ครั้งครับผม บ้าง ครั้ รับ ฝ งานบ้าง มีบ้างครับเวลาฝรั่งมาติดต่อแบบว่าแบรนด์ของเขาหรือว่าแค่ไปถ่ายโฟโต้ชูตเล่นๆอะไรเงี้ยครับผม เป็นคนไทยป่ะ คนไทยแท้ แต่ว่าเหมือนกับแบบไม่ได้อยู่ไม่ได้คุกคีกับคนไทยบ่อยป่ะหรือ ใช่ครับผม มีแฟนฝรั่งตลอด ไม่ตลอดครับผม ถ้าเกิดเราเจอเขาอย่างเงี้ยถ้าเกิดพี่เจอเราโดยไม่รู้จักเรานะ พี่ก็นึกว่าเราไม่ใช่คนไทยโดยทรงแบบผมยาวส่วนใหญ่คนไม่น่าคิดเป็นคนไทยนะถ้าไม่รู้จักเราอ่ะ พี่คิดว่าผมมาจากประเทศไหนถ้าไม่ใช่คนไทย พี่ว่าแบบเหมือนแบบคนที่มาจากเกาะอะมาแบบพวกฟิจิอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็มาเป็นพวกพวกกีวีผลไม้นะ กีวีก็พวกคนนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยทรงแบบประมาณนั้นอ่ะเป็นคนที่ชอบรอยสักตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณอายุ13-14ครับก็เริ่มสนใจรอยสักแล้วเพราะว่าพี่ชายสักงานญี่ปุ่นก็เลยแบบชอบว่ะเท่อะไรเงี้ยครับ ไม่ได้เป็นช่างใช่ไหมแต่ ไม่ เขามีรอยสักงานญี่ปุ่นแบบเป็นแบบเจแปนิสแบบฟูลสลีฟอะไรอย่างนี้เลยอะ ใช่ครับหลังจากนั้นก็เริ่มก๊อปปี้จากเขารอยสักแรกก็คืองานญี่ปุ่น อ๋อรอยสักแรกก็คืองานญี่ปุ่นเฮ้ยถ้างั้นเปิดรอยสักเลยดีกว่ามาไหนขอดูหน่อยครับผม อันนี้แก้ประมาณ 4-5 รอบแล้วครับมันเลยงานเลยแบบ แต่ก็โอเคนะ คือมันเป็นงาน cover up ข้างในด้วยใช่ไหม ครับก็จะมีถึงตรงนี้ครับ เอ้ยแต่สวยนะ คือมันเป็นงาน cover up อะแต่ว่าในเวลาเดียวกันพี่ว่ามันเหมาะกับเรา มันคือบางทีอะด้วยทรงเราอะดูแบบว่าคนที่แบบอะควาแมนอยู่ในทะเล ถ้าเกิดบางทีรอยสักถ้ามันแบบสวยปิ๊งจนเกินไปมันก็ดูแบบมันไม่ใช่ว่ะมันดูไม่ค่อยลุยอะไรอย่างเงี้ยแต่พออย่างงี้ปุ๊บเนี่ยสวยแล้วงานเงินเส้นโอเคเลยอะนี่ใครสักให้อะครับ อันนี้ที่ร้านพี่เมฆครับแต่ว่าช่าง เมฆทัตทูนะ ใช่ครับผม เมฆไอ้เมฆทัตทูเฮาส์เนี่ยนะ ใช่ทัตทูเฮาส์ อ้าว แต่ว่าช่างสักพี่ชื่อพี่เจหรืออะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ครับ โอเคลายนี้ก็นานอยู่เหมือนกันนะกว่าจะเสร็จมันหลายรอบใช่ไหม ประมาณ6 รอบครับ 6 รอบก่อนที่มาเป็นลายนี้มันเป็นลายอะไรมาก่อน เป็นมังกรเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเล็ก ไม่บอกไม่บอกกันตอนแรกจนตอนนี้ก็เลยคือกลายเป็นทับเป็นงานแบบว่า ใช่ ชิ้นใหญ่ไปเลยเนาะโอเค อันนี้ตอนนี้เรามากันที่นี่มั่งงานเผาอันนี้สักที่ไหนเอ่ย ที่ภูเก็ตครับแต่ว่าเป็นช่างคนละคนกัน อันนี้ช่างที่ร้านจำชื่อร้านหลัดลายครับ อ๋อ Bloodline รับ โอเค ผมส่วนอันนี้สักกับช่างจำชื่อเขาไม่ได้แต่งานเขาสวยมากที่ภูเก็ตเหมือนกันครับผม เวลาเราสักงานเผาลายเนี้ยเรามีการเลือกไหมคือแบบเผาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ของมันเป็นซิมโบลิกคือเรามีการดูไหมว่าอันนี้อาจจะหมายถึงกู๊ดลักอันนี้เป็นเกาะนักรบอะไรอย่างเงี้ย ผมเซิร์ชดูความหมายนิดนึงแต่ว่าหลักๆ แล้วที่ผมอยากได้งานพวกเนี้ย ค คื รั อบ ผมดีไซน์บอกเขาว่าอยากได้ที่มันเป็นทรงสามเหลี่ยมเยอะๆคือผมไม่ได้โฟกัสที่ความหมายมากเท่าไหร่แค่ ทำไมชอบ แบบว่ สามเหลี่ยมอ่ะ ไม่ทราบเหมือนกันนะแค่รู้สึกว่าแบบอยากได้มา โอเค ก็คือเน้นอะไรที่เป็นสามเหลี่ยม ใช่ เป็นแบบ ครับ เป็นพุ่งสอนพุ่งอะไรเงี้ย ใช่ครับผม นี่ก็แบบว่าความรู้สึกเราเมื่อแบบเป็นคลื่นทะเลนะโอเคเท่มากครับเหมาะกับเรามากเหมาะกับเราโอ้ยนี่สักมือได้เหรอ ใช่ครับผม ว้าวเจ็บปะ วิ่งได้ อ๋อวิ่งได้ เจ็บ วิ่งได้ ผมว่าเจ็บ ออ เจ็บสุดเลยเท่าที่ผมสักมา แต่สวย ผมครับ แน่ถ้าทำด้านนู้นให้ดูหน่อยปิ้งไอเจมึงปิ้งกลับดิมึงปิ้งกลับดิแล้วครั้งเดียวสีติดนี้เลยเหรอ ไม่ครับผมต้อง ใช่ ไป ไหม แก้ประมาณ 3-4 รอบ 3-4 รอบถึงได้อย่างงี้ ถึงยัง หน้าตาเขาแบบเหมือนดารานะเหมือนดาราหน้าเขาเหมือนใครนะฝรั่งผู้นางเอกอะสักคนหนึงอะ ไม่ทราบผมว่าคล้ายๆ ส่วนนี้คล้ายๆคาร่าเดลวี อ๋อคาร่าเดลวินซัมติงกลัวแฟนถึงเนี่ย รู้เลยถ้าซัมติงคือหมายว่าก็คล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบต้องซัมติงเนี่ยนะเดี๋ยวบอกคาร่าเดลวินปุ๊บเดี๋ยวแฟนบอกทำไมเหรอชอบเหรอ You look like an actress right who you think I'm not sure maybe Cara
ขอบคุณมากเลยนะ แล้วไงเดี๋ยวมีโอกาสไปกรุงเทพยังไงก็ไปทักทายหากันได้นะครับผมก็โอเค thank you very much for taking care of us this time โอเคขอบคุณมากครับเย้เจอกันนะขอบคุณมากครับบ๊ายบายโอเค ชาวบราเตอร์มีอยู่ร้านหนึ่งแนะนำนะ ร้านนี้ไม่ได้อยู่ที่หาดลิ้นนะ ไม่ได้อยู่ตรงที่เขาจัดงานฟูลมูนที่เฮียพักอะแต่ว่าร้านนี้อยู่ที่ท้องศาลาเนี่ยก็คือที่มีท่าเรือแหละ เห็นแล้วจะแบบโอ้โหตกแต่งอะไรทุกอย่างนี่ถือว่าอย่างนี้เลยนะเห็นไหมบอกแล้วร้านนี้ไม่ธรรมดานะนี่อยู่บนเกาะนะเนี่ยตกแต่งสวยงามมีเทพพนักงานคอยต้อนรับเราอยู่สวัสดีครับเจมีชามสวัสดีครับชื่ออะไรครับกระต่ายครับผมกระต่ายครับโอ้โหทำไมชื่อเราน่ารักอย่างนี้ช่างกระต่ายนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอเข้าไปคุยกับทางรีเซพชันสวัสดีครับเป็นรีเซพชันป่ะครับไม่ใช่เป็นใครครับเจ้าของร้านเฮ้ยเจ้าของร้านเหรอนี่ทำไมเจ้าของร้านสวยอย่างเงี้ยชื่ออะไรครับมิมี่ค่ะชื่ออะไรนะมิมี่ใช่มิมี่สวัสดีครับสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอคุยนะอยากจะรู้เลยว่าที่ทำกิ้งพอยทัตทูเนี่ยเป็นยังไงมีสไตล์อะไรบ้างเนาะเดี๋ยวคุยกับมิมี่ตายแล้วเดี๋ยวกันนะพี่จะติดส่วนไหนของมิมี่ดีเอาว่าเดี๋ยวมาดูงานมิมี่นะเราเห็นอย่างนี้คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นช่างนึกว่าเป็นเจ้าของเฉยๆแต่พอเห็นงานเพ้นท์ของเขางานอาร์ตของเขาบนกำแพงแล้วเนี่ยก็ต้องมีโอกาสเป็นช่างสูงเดี๋ยวมาดูผลงานของมิมี่นะว่าจะสักสไตล์ไหนนี่เจ๋งครับคือใช้เครื่องถูกต้องไหมเป็นช่างมานานยัง 4-5 ปีแล้วก็ปกติก็จะทำงาน Black and Gray เนาะใช่โอเคว้าวเฮ้ยเจ๋งอะเนียนกลิปสวยเลยอะเนียนกลิปปกติเป็นเด็กนักเรียนอาร์ตมาก่อนปะไม่เลยเหรอดูจาก YouTube วาดรูปไปจาก YouTube เหรอเหรอเจ๋งเนี่ยอะไรทัตทูมิมี่โอเคเนี่ยก็เป็นงานลายเส้นใช่ครับปกติเราทำเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะลายเส้น fine line very nice man Thank you. Is it finished? Yeah. Wow. How long does นานไหมชิ้นนี้ไปประมาณ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะ two hours. Okay, very nice. There you go. Thank you. Nice. Okay. ปกตินี่ใครสักเราสักเหรอ ครับผมสักครับ อ๋อโอเคแล้วเรามายืนดูอะไร มาช่วยถ่าย เอามาถ่ายเดี๋ยวแม้กระต่ายก็จะสักเป็นพวกไฟลายเป็นอะไรอย่างเงี้ยโอเคที่ร้านจะทำงานเป็นทีมค่ะก็อันนี้ก็จะออกเป็น tradition เป็น black and gray tradition ได้เลย rabbit ink tattooer ไหนขอดู IG เราหน่อยสิหรือว่าเราเข้าไปข้างในไหมอันนี้ไปวันนี้ก็สวยนี่เราชื่ออะไรนะชื่อ First นะโอเค First โอ้นี่อันนี้ตอนนี้เรามาที่ช่าง First นะส่วนใหญ่ก็จะชอบ black and gray มีสีบ้างใช่มีสีบ้างคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าโอเคบนเกาะเองก็จะมีคนที่เสพงานจริงจังเหมือนกันลูกค้าที่เสพงานจริงจังส่วนใหญ่แล้วไงฮะเขาบุ๊กิ้งมาบางทีก็ข้ามจากเกาะสมุยเพื่อมาสักกับพนักงานบางทีก็มาจากเกาะเต่าบางทีก็มาจากต่างประเทศเลยเขาก็จะบุ๊กบางทีล่วงหน้าก็2 เดือนมีโอกาสมาเที่ยวด้วยแล้วก็มาสักด้วยใช่แต่คนที่นี่เขาชอบสักค่ะฝรั่งที่อยู่ที่นี่ก็ถ้าเห็นส่วนมากก็จะเฟี้ยวๆทุกคนเลยใช่สักทั้งตัวใช่แต่ว่าสรุปที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะได้รับงานที่ค่อนข้างที่จะมีสไตล์ที่ชัดเจนไม่ได้งานตลาดขนาดนั้นเนาะไม่ได้แบบมินิมอลแบบตลาดทั่วไปที่บนเกาะสักเท่าไหร่อยากมาเก็บงานใช่ลูกค้าตั้งใจมาหาช่างมาหาเราว่านี่เยอะอยู่นี่โอเคเดี๋ยวเราไปดูช่างอีกคนหนึ่งนะครับทางด้านโน้นโอเคคนนี้ก็จะสไตล์เขาก็จะดูง่วงๆหน่อยนะหันมาก็จะดูง่วงๆหน่อยโอเคไหนดูวันนี้สักอะไรครับสักเป็นงานเส้นก่อนครับแล้วก็มีสไตล์แบบเรียลลิสติกที่เราอยากให้เราออกแบบร่วมกันโอเคส่วนใหญ่จะเป็นเน้นเป็นงานเส้นซะส่วนใหญ่เขาก็ทำงานเรียลลิสติกเหมือนกันนะแล้วก็มีจิโอเมตริกด้วยนะครับเจ๋งโอเคหลากหลายนะโอ้ยน่ารักแมนต้าตัวนี้
มีดอกข้างในด้วยโอเคก็ถือว่าเป็นร้านบนเกาะที่มีโอกาสได้สักงานสไตล์ที่ชัดเจนมากอย่างที่บอกไปเนาะโอเค very nice man พวกเราเดินทางกลับไปที่สมุยแล้วนะ หลังจากที่ปาร์ตี้กันหนักมาก แล้วก็มีโอกาสได้ไปร้านสักหลายร้านเนาะบนเกาะพังงานนี้แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับนี่ The Man นะครับสนแทททูนะดีมากๆเลยขอบคุณสนมากนะครับขอบคุณครับ